าศึกษาคู่มือความปลอดภัยซึ่งอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งด้านหน้าของท่านก่อนออกเดินทาง หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามได้จากลูกเรือค่ะ 내일은 어떤 소리를 담아볼까?